Hi everyone, today I'm making slow cooked goat in tomato and red wine sauce. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิ่มจะทำแพะตุ๋นซอสมะเขือเทศและไวน์แดงนะคะ First of all, I have to prepare, cut and clean the goat. ก่อนอื่นนะคะนิ่มก็จะมาเตรียมหั่นแล้วก็ทำความสะอาดแพะก่อน I'm trimming off all the fat. นิ่มก็จะเอาไขมันออกให้หมดนะคะ It is quite time consuming to prepare and clean the goat. มันก็จะใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะในการเตรียมแล้วก็ทำความสะอาด Cut into big chunks. หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะหลังจากหั่นเสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ Wash the meat very well under running water พอล้างเสร็จแล้วนิ่มก็จะเอาไปชั่งกิโลดูนะคะว่ามีเนื้ออยู่เท่าไหร่ I'm going to weigh the meat to see how much I have. Okay, it's 3 kilograms 3 กิโลนะคะ Using medium heat, add just a little bit of olive oil. ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อยนะคะ and now I'm going to brown the meat. แล้วนิ่มก็จะเอาเนื้อลงไปทอดให้เหลืองนะคะ Once the meat are brown on both sides, take them out and repeat the process until finish. พอเนื้อเริ่มเหลืองทั้งสองด้านนะคะก็ให้เอาออกค่ะอันนี้เราจะไม่ทอดให้มันสุกนะคะคือจะให้แค่ข้างนอกมีสีเหลืองแล้วก็เอาออกนะคะแล้วก็จะทอดเนื้อทั้งหมดให้เสร็จนะคะก่อนที่จะทำขั้นตอนต่อไป Browning the meat first will give this dish a rich and beautiful flavor so don't skip this processการทอดเนื้อให้เหลืองก่อนมันจะทำให้อาหารมีรสชาติดีและเข้มข้นขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าข้ามขั้นตอนนี้นะคะ Next step I'm putting all the brown meat back into the pot ขั้นตอนต่อไปนะคะนิ่มก็จะเอาเนื้อที่ทอดเหลืองแล้วเนี่ยใส่กลับลงไปในหม้อทั้งหมดค่ะ And then I'm adding 500 ml of chicken stock จากนั้นก็ใส่น้ำซุปไก่500มิลลิลิตรนะคะI'm also adding 200 ml of hot boiling water นิ่มก็จะใส่น้ำต้มเดือดลงไปด้วยนะคะ250มิลลิลิตรค่ะ Cover the pot and bring it to the boil ปิดฝาแล้วก็รอให้เดือดค่ะ Once it come to the boil turn the heat down to simmer พอมันเดือดแล้วให้หลีไฟลงใช้ไฟอ่อนที่สุด I'm using one big bowl of garlic and I'm going to peel it and chop it finelyนิ่มก็จะใช้กระเทียมหัวใหญ่นะคะ1หัวแล้วก็จะมาปลอกแล้วก็สับให้ละเอียดค่ะ Next is my favorite part of the whole entire cooking is to chop up 4 large onions into little pieces while the tears running down my face. Yep. และนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่นิ่มโปรดปรานมากที่สุดนะคะในการทำอาหารมื้อนี้ก็คือต้องมานั่งสับหอมหัวใหญ่4หัวนะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆในขณะที่น้ำตานี่นองหน้าเลยค่ะ Now with the tomatoes, yep, the whole entire 1.8 kilograms, I'm going to grate it. ส่วนมะเขือเทศนะคะ ใช่ค่ะทั้งหมด1โล8ขีดนิ่มก็จะข
ขูดมันค่ะถ้าใครไม่มีที่ขูดก็ใช้สับเอาได้นะคะเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ all done looking beautiful เห็นไหมคะสีสันสวยงามมากเลย I've got fresh cherry tomato from my garden so I'm gonna add it in as well พอดีนี้มีมะเขือเทศเล็กๆจากในสวนหลังบ้านก็จะเอาใส่ไปด้วยนะคะ using medium raw heat add a little bit of olive oil ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดหน่อย add chopped onions and I'm going to cook it until it's soft ใส่หอมใหญ่สับลงไปนะคะแล้วก็เราก็จะผัดจนมันนิ่มอะค่ะsmells so good หอมน่ากินจัง The onions is nicely caramelized so now I'm gonna add some garlic and oregano พอหอมใหญ่นิ่มแล้วก็ใส่กระเทียมสับกับ oregano ลงไปนะคะ half a teaspoon of white pepper ใส่พริกไทยขาวครึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็ใส่พริกไทยดำครึ่งช้อนชานะคะ and black pepper half a teaspoon add the tomato ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็จะปล่อยให้มันเดือดนะคะ Now I'm going to let it boil. Next I'm going to cook the cherry tomatoes in a little bit of olive oil. I'm going to cook it until it's soft. ต่อไปนะคะนิ่มก็จะผัดมะเขือเทศเชอร์รี่นะคะในน้ำมันมะกอกแต่ว่าจะใช้น้ำมันมะกอกแค่นิดเดียวนะคะก็จะผัดจนกว่ามันจะนิ่มอะค่ะ Once the tomato sauce is boiled, I'm transferring it into the pot. พอซอสมะเขือเทศมันเดือดนิ่มก็ตักมาใส่ในหม้อเลยนะคะ I'm adding 4 bay leaves. You can use fresh or dry. นิ่มก็จะใส่ใบเบย์นะคะ4 ใบใช้เป็นสดหรือแห้งก็ได้นะคะ Add cherry tomato into tomato sauce. เอามะเขือเทศเชอร์รี่ใส่ลงไปในซอส Add a little bit of hot water into the pan and pour it into the pot for extra flavor. ใช้น้ำร้อนล้างกระทะนะคะแล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อมันจะเพิ่มรสชาติค่ะ Now I'm going to let it simmer until the meat is tender and started to falling off the bone. ตั้งไฟอ่อนๆจนกว่าเนื้อจะเปื่อยนะคะ When the meat is tender and started to falling off the bone like this, you can add some salt. พอเนื้อเปื่อยแบบนี้แล้วก็ใส่เกลือได้เลยค่ะ Add salt according to your taste. เกลือใส่มากน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ Always taste your cooking and add more if you need to ก็อย่าลืมชิมนะคะแล้วก็ถ้ามันยังไม่พอก็ใส่เกลือเพิ่มขึ้นค่ะ Lastly add half a cup of red wine ขั้นตอนสุดท้ายนะคะใส่ไวน์แดงครึ่งถ้วยตวงค่ะ Let it come to the boil again ก็ปล่อยให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ Dinner is done อาหารเย็นเสร็จแล้วค่ะI hope you enjoyed this video. Thank you so much for watching. Please subscribe to support my channel. See you next time. Bye bye.
ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมกรุณาช่วยกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ